ชื่อไหมว่าไมเคิลแจ็กสันแต่งเพลงระดับโลกโดยแทบไม่ใช้เครื่องดนตรีหรือเขียนโน้ตเลย เขาไม่ได้เริ่มที่เปียโนหรือกีตาร์แต่เขาเริ่มจากเสียงในหัวของเขาเองไมเคิลใช้วิธีบีทบ็อกซ์และเรียนเสียงเครื่องดนตรีทุกชิ้นลงในเครื่องบันทึกเสียงไม่ว่าจะเป็นเสียงกลองที่หนักแน่นไลน์เบสที่หนึบหนับหรือแม้แต่เสียงคอร์ดประสานเขาสามารถถ่ายทอดทุกเลเยอร์ออกมาได้ด้วยปากเปล่าอย่างแม่นยำเดโมเพลงฮิตอย่าง Billie Jean ก็เริ่มต้นจากเสียงร้องเปล่าๆของเขาทั้งสิ้นนี่คือบทพิสูจน์ว่าสำหรับอัจฉริยะคนนี้ร่างกายคือเครื่องดนตรีที่สมบูรณ์แบบที่สุดในการสร้างสรรค์ผลงานเลยล่ะ